บทที่ 6 ซอฟต์แวร์สำหรับ Industry 4.0 ซอฟต์แวร์สำหรับ Industry 4.0 นั้นจะมีความซับซ้อนเพราะอุตสาหกรรมอยู่ใน value chain ที่ค่อนข้างยาวและอุตสาหกรรมมีทั้งแบบผลิตเป็นชิ้น discrete industry และอุตสาหกรรมที่ผลิตเป็นกระบวนงาน process industry ซึ่งรูปที่แสดงเป็นตัวอย่างจากบริษัทซีเมนต์บริษัทด้านอุตสาหกรรม 4.0 ชั้นนำของโลกซึ่งโซลูชันของซีเมนต์จะชี้ไปในทิศทางที่ต้องปรับองค์กรให้เป็นดิจิตอลเอ็นเตอร์ไพรส์สำหรับบริษัทขนาดกลางและเล็กกระบวนการเข้าสู่โลกดิจิตอลยุคนี้มี 4 ขั้นตอน 1. ใช้ดิจิตอลเอ็นเตอร์ไพรส์ซอฟต์แวร์ 2. ใช้ Industrial Communication Network 3. ใช้ Security in Automation 4. ใช้ Business Specific Industry Serviceสำหรับอุตสาหกรรม Discrete ในส่วนของโลกจริงจะประกอบด้วย 1. Product Design 2. Production Planning 3. Production Engineering 4. Product Service ในส่วนโลกดิจิตอลจะต้องมีการใช้ข้อมูลในช่วง 1-3 จะต้องมีระบบ Simulation เพื่อทดลองการผลิตในช่วง 2-4 จะต้องมีระบบ Manufacturing Execution Systemในช่วง 3-4 จะต้องมีระบบ Totally Integrated Automation ในช่วง 4-5 จะต้องมีระบบ Life Cycle and Data Driven Service ในช่วง 1-5 จะต้องมีระบบ Product Life Cycle Management หรือเรียกง่ายๆว่า PLM Data Aggregation ความต้องการของเราคือต้องการรวบรวมข้อมูลจาก Factory Floor จากเซ็นเซอร์ต่างๆซึ่งจะมีประโยชน์ในการวิเคราะห์และใช้งานต่อไปเครื่องมือที่ช่วยเรื่องนี้คือ 1. Eclipse Milo ซึ่งใช้มาตรฐาน OPC UA OPC UA คืออะไร OPC คือ Object Linking and Embedding for Process Control เป็นพันธมิตรอุตสาหกรรมที่ส่งเสริมมาตรฐานการต่อเชื่อมระบบอุตสาหกรรมอัตโนมัติ UA คือ Unified Architecture OPC UA เป็นมาตรฐานของ OPC ที่ให้ติดต่อสื่อสารโดยใช้ Common Data Model ซึ่งจะใช้ Microsoft .NET และ Web Service หรือ Open Source ก็ได้ 2. Eclipse Paro และ Eclipse Mosquito ใช้โปรโตคอล MQTT Message Queuing Telemetry Transport ซึ่งใช้ต่อเชื่อม M2M หรือเครื่องจักรไปยังเครื่องจักรหรือต่อเชื่อมระหว่างอุปกรณ์ 3. Eclipse Unit 3. Eclipse Unit ใช้โปรโตคอล PPMP Production Performance Management Protocol เป็นระบบส่งข้อมูลจากอุปกรณ์การผลิตเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ 4. Eclipse OM2M เป็นบริการต่างๆที่แบ่งปันการใช้ระหว่างแอปพลิเคชัน Gateway และ Device ตัว Eclipse OM2M จะเป็น implementation 1M2M Infrastructure Node เป็นแพลตฟอร์ม MN Middle Node เป็น Gateway ASN Application Service Node เป็นอุปกรณ์และเป็น IPE Internetworking Proxy Entity ซึ่งสามารถต่อเชื่อมกับเครือข่ายอื่นๆ 2. การพัฒนา PLC Eclipse 4DX เป็นซอฟต์แวร์เครื่องมือที่ใช้สร้างระบบควบคุม PLC อุปกรณ์ Programmable Logic Control ที่สร้างตามมาตรฐาน IEC 61499 ก็สามารถควบคุมแบบกระจายและ 4DX สามารถบูรณาการกับ OPC UA และ MQTT ให้เป็น PLC ได้ IoT Gateway Eclipse Kula เป็นซอฟต์แวร์สำหรับสร้าง IoT Gateway สำหรับงานรวบรวมข้อมูล IoT ใน Industry 4.0 ซึ่งเครื่องมือ Kula สามารถต่อเชื่อมกับฐานข้อมูล SQL และ Cloud ต่างๆได้ในการทำงาน Kula สามารถทำงานร่วมกับ OPC UA Siemens S7 Modbus PLC มี Java IAOT สำหรับ Bluetooth 2.1 BLE GPS Serial Communication และ GPIO SPI I2C สำหรับด้านความมั่นคงปลอดภัยด้าน Coding Signing Eclipse Kula สนับสนุนการใช้ Sign Code หรือตัวโปรแกรมใน IoT Gateway เพื่อให้ความมั่นใจในการใช้ที่ Factory Floor
ด้าน Device Authentication Encryption เป็นการ implement LWM2M ซึ่งเป็นโปรโตคอลการบริหารจัดการอุปกรณ์ที่จะต้องได้รับการอนุมัติให้สามารถใช้ได้ ด้าน Access Control Encrypt-Key เป็นการควบคุมการเข้าใช้งานที่ป้องกัน RESTful API ซึ่งเกี่ยวกับการต่อเชื่อมข้อมูลกับระบบอื่นๆซึ่งเราต้องระวังพวก Sensitive Data ไม่ให้มีการถูกดูดไป ด้าน Device Management การบริหารจัดการอุปกรณ์และการตั้งค่าระบบ Encryption เป็น Java Implementation ของโปรโตคอล Lightweight M2M ในการบริหารจัดการอุปกรณ์ Encrypt Wakama ทำงานเหมือนกับ Encryption แต่เขียนด้วยภาค C Encrypt Kapua เป็นแพลตฟอร์มการต่อเชื่อมอุปกรณ์ IoT และตัวเซ็นเซอร์ซึ่งต้องมีการบริหารจัดการส่วน IoT บวกเซ็นเซอร์เป็นโหนดปลายทาง Edge Node โดยต้องสามารถให้ควบคุมโหมดนี้จากระยะไกลสำหรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ Encrypt Hobbit เป็นขีดความสามารถด้าน Back-end ในการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ควบคุม Edge Node รวมทั้งอุปกรณ์ควบคุมและเกตเวย์ที่ต่อกับ IP Network การบริหารจัดการเหตุการณ์และวิเคราะห์ข้อมูลด้านเหตุการณ์ Encrypt Hono ใช้เพื่อต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ IoT จำนวนมากเพื่อนำข้อมูลเซ็นเซอร์มาที่ Back-end โดยอุปกรณ์ IoT ใช้โปรโตคอลอะไรก็ได้ Encrypt Kapua ใช้เพื่อบูรณาการข้อมูล Encrypt Kapua ใช้เพื่อบูรณาการข้อมูลเซ็นเซอร์และอีเวนต์แล้วส่งเป็นข้อมูลรวมโดยใช้ REST API Encrypt Vertex ใช้เพื่อประมวลผลเหตุการณ์ต่างๆจำนวนมากที่เกิดขึ้นพร้อมกัน Apache Spark เป็นกระบวนการพัฒนาระบบประมวลผลที่ใช้กับ IoT ได้รองรับภาษาต่างๆเช่น Java, Scala, Python หรือภาษา R ด้านที่จัดเก็บข้อมูล Apache Hadoop ช่วยการจัดเก็บข้อมูลจำนวนมากแบบกระจายของระบบจัดเก็บที่สร้างจากคอมพิวเตอร์ทั่วไป Apache HDFS เป็นส่วนหนึ่งของ Hadoop ในการบริหารจัดการข้อมูลแบบมีโครงสร้างและแบบไม่มีโครงสร้างเหมาะกับการจัดเก็บข้อมูลจำนวนมาก Apache Kudu เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลใน Hadoop ที่สามารถเหมาะกับการประมวลผลของ Analytics และเหมาะกับระบบที่ข้อมูลไหลเข้าเร็วมาก Analytics HBase เป็นซอฟต์แวร์ที่สร้างบน HDFS และเพิ่มส่วน NoSQL ในการจัดเก็บข้อมูลทั้งแบบมีโครงสร้างและแบบไม่มีโครงสร้างเหมาะกับระบบที่ต้องมี Write และ Read ในระดับความเร็วสูง ด้านการจัดการข้อมูล Encrypt Kapua ใช้เพื่อการจัดเก็บและบริหารข้อมูลในระบบ Industry 4.0 โดยมี API ที่เป็นมาตรฐานในการต่อเชื่อมและใช้การค้นหาแบบ Elasticsearch สำหรับคู่แฝดดิจิตอล Encrypt Ditto เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้บริหารจัดการคู่แฝดดิจิตอล Ditto มี API ที่ต่อเชื่อมกับทรัพยากรเพื่อให้สามารถทำ Data Analysis Machine Learning โดยใช้แฝดข้างดิจิตอลที่ต่อเชื่อมกับแฝดข้างที่เป็นกายภาพทั้งนี้จะต้องมีการสร้างคู่แฝดและใช้ API ในการต่อเชื่อมณเวลาใช้งานจริงตลอดจนการบริหารวงจรชีวิตลงคู่แฝด Encrypt Kula ให้ขีดความสามารถการต่อเชื่อมข้อมูลผ่าน REST API Encrypt Kula ให้ขีดความสามารถในการต่อเชื่อมข้อมูลผ่าน REST API และ Java ตลอดจนการใช้การสื่อสารด้วย MQTT ซึ่งจะช่วยให้คู่แฝดต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ต่างๆในระบบได้ง่ายขึ้นในยุค IoT และ Big Data นั้นเรื่องข้อมูลของโรงงานมีความสำคัญยิ่งยวดตัวอย่างการให้บริการในแต่ละส่วนจะเป็นดังนี้จะต้องมีระบบจัดเก็บข้อมูลในคลาวด์จะเป็น Public Cloud หรือ Private Cloud ก็ได้เมื่อมีข้อมูลแล้วก็สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์เมื่อหาตัวชี้วัดที่บ่งบอกว่าสามารถทำได้ดีกว่าเดิมหรือไม่ตัวชี้วัดประเภทเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรพลังงานและการเดินกระบวนงานดังนั้นจะต้องมีระบบ Asset Analytics Energy Analytics Process Data Analytics และจะต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยโดยการทดลองทำ Penetration Testing เจาะระบบ
ตรวจสอบ anomaly ที่ฝังอยู่ใน Big Data ที่จัดเก็บในคลาวด์เพื่อหาร่องรอยการโจมตีหรือแฝงตัวเพื่อโจมตีตรวจสอบอาคารสำนักงานโรงงานโดยอาศัยมาตรฐานความมั่นคงความปลอดภัยระดับสากลซอฟต์แวร์การสื่อสารในองค์กรและโรงงานในปัจจุบันจะเป็น IP Communication หรือการสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเราต้องการการสื่อสารระหว่างบริษัทระหว่างโรงงานและการสื่อสารจากเซ็นเซอร์ IoT เช่น RFID ในสายการผลิตในห่วงโซ่คุณค่าทั้งนี้จะมีโครงสร้างพื้นฐานแบ็กโบนของบริษัทรองรับการสื่อสารจากส่วนต่างๆอย่างมั่นคงปลอดภัยและปรับเปลี่ยนการต่อเชื่อมตามที่ต้องการอย่างรวดเร็วและทันทีในส่วนซอฟต์แวร์ความมั่นคงปลอดภัยนั้นจะมีระบบป้องกันการ Copy และเปลี่ยนแปลงข้อมูลระบบตรวจสอบอนุมัติการใช้งานใช้ไฟวอลและ VPN เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับระบบด้วยอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์อื่นๆเช่น IDS Intrusion Detection System อันหนึ่งในการป้องกันโรงงานนั้นจะต้องคำนึงถึงความมั่นคงปลอดภัยทั้งระบบไซเบอร์และระบบฟิสิกอลซอฟต์แวร์ที่สามารถนำมาใช้ในการสร้าง Digital Enterprise เพื่อการออกแบบและการผลิตแบบเสมือน 1. ซอฟต์แวร์ NX เป็นซอฟต์แวร์ประเภท CAD สำหรับออกแบบสินค้า 2. ซอฟต์แวร์ Team Center เป็นซอฟต์แวร์การบริหารจัดการข้อมูลสินค้าแบบร่วมมือกันทำงานเหมาะอย่างยิ่งที่ทีมออกแบบกระจายอยู่หลายบริษัทหรือหลายสำนักงานทั่วโลกที่ต้องทำงานและบริหารจัดการร่วมกัน 3. ซอฟต์แวร์ Technomatic เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ทำซิมูเลชันกระบวนการผลิต Digital Manufacturing นั่นคือการใช้งานระบบไซเบอร์เพื่อดูว่าสิ่งที่ออกแบบแล้วใช้ได้หรือไม่เอาพุตที่ได้ตรงตามคุณสมบัติที่กำหนดหรือไม่ซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมการผลิตจริง Symantec IT เป็นซอฟต์แวร์สำหรับการบริหารจัดการระบบการผลิต MES ซึ่งใช้ประมวลข้อมูลทุกกระบวนงานที่ใช้ในการผลิต Command and Control ซอฟต์แวร์นี้ใช้กำกับดูแลและควบคุมทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อประกันคุณภาพของสินค้าที่ได้ว่าตรงตามที่ออกแบบหรือไม่ทั้งนี้ระบบซอฟต์แวร์หลักๆของ Siemens จะประกอบด้วย 1. ระบบ PLM Product Lifecycle Management 2. ระบบ MES Manufacturing Execution System 3. ระบบ TIA Total Integrated Automation